เฮ้ยชื่อโทบี้ในคลิปนี้โทบี้อยากอธิบายว่าถ้ากินแต่ผักสุขภาพเราจะดีขึ้นไหมถ้ากินเนื้อสัตว์ทำร้ายสุขภาพไหมแล้วต้องทำอาหารกินเองยังไงให้มีชีวิตที่ยืนยาวเมื่อวันก่อนโทบี้อ่านเล่มที่เกี่ยวข้องกับโภชนาการเล่มนี้ชื่อ How Not to Die Discover the foods scientifically proven to prevent and reverse diseases นักเขียนเป็นหมอแล้วมีความรู้พิเศษในทางโภชนาการแล้วเขาบอกว่าถ้าเรากินแต่ผักผลไม้และธัญพืชเราสามารถเลี่ยงจากโรคได้แล้วมีชีวิตที่ยืนยาวใน30วันที่ผ่านมาโทบี้ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ไม่กินไข่ไม่กินนมไม่กินชีสน้ำผึ้งก็ไม่ได้กินเพราะว่าอะไรที่มาจากสัตว์โทบี้ไม่กินโทบี้ติดตามผลด้วยการตรวจเลือดที่โรงพยาบาลก่อนและหลัง30วันมาเริ่มกันมี3ข้อที่โทบี้อยากพูดถึงร่างกายเราเหมือนเป็นรถยนต์แล้วอาหารที่เรากินเหมือนเป็นน้ำมันถ้าเราเติมน้ำมันที่ไม่มีคุณภาพรถยนต์เราจะไม่มีแรงแล้วจะค่อยๆเสื่อมก็หมายถึงว่าถ้าเราอยากมีชีวิตที่ยืนยาวเราต้องกินสารอาหารที่มีคุณภาพแต่อาหารที่มีคุณภาพมีอะไรบ้างทางวิทยาศาสตร์เขาแนะนำให้เรากินอาหารที่มาจากพืชเป็นหลักมี8ชนิดอันแรกคือถั่วมีโปรตีนสูงทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วเติบโต 2. เบอร์รี่มีแอนตี้ออกซิเดนต์สูงป้องกันเซลล์ในร่างกายไม่ให้แก่เร็ว 3. ผลไม้อื่นๆมีวิตามินหลากหลายกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันพร้อมสู้เชื้อโรค 4. เมล็ดพืชตัวนี้มีไขมันที่ดีต่อสุขภาพสามารถลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ 5. ผักใบเขียวเข้มมีแร่ธาตุสูงทำให้กระดูกแข็งแรงแล้วมีสุขภาพดี 6. ผักอื่นๆมีไฟเบอร์ทำให้เราอิ่มนานมากขึ้นแล้วมีประโยชน์ช่วยในการย่อยอาหารดีขึ้น 7. ผักตระกูลกะหล่ำมีสารอาหารหลากหลายที่ป้องกันมะเร็งได้แล้วอันสุดท้ายธัญพืชที่ไม่ขัดสีตัวนี้จะมีคาร์โบไฮเดรตสูงเพิ่มพลังงานที่ยาวนานให้ร่างกายคืออาหารพวกนี้มีสารอาหารมากกว่าอาหารอื่นๆเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการแปรรูปยกตัวอย่างให้แอปเปิลสดเป็นอาหารประเภทไฟสีเขียวเพราะว่ามันยังอยู่ในรูปแบบใกล้ธรรมชาติแต่น้ำแอปเปิลไฟสีเหลืองพอเราคั้นแอปเปิลไปแล้วมันจะเหลือไฟเบอร์น้อยมากแล้วน้ำแอปเปิลโซดาไฟสีแดงเพราะว่าเขาใส่สารแต่งรสชาติแล้วอะไรอีกก็ไม่รู้คือตัวแอปเปิลมีทั้งไฟเบอร์มีทั้งวิตามินสูงแล้วมีแอนตี้ออกซิเดนต์แต่ยิ่งตัวแอปเปิลผ่านการแปรรูปยิ่งสารอาหารดีๆของแอปเปิลมันหายไปอีกตัวอย่างหนึ่งคือข้าวกล้องไฟสีเขียวเพราะว่ายังอยู่ในรูปแบบใกล้ธรรมชาติแต่ข้าวสวยด้วยการขัดสีวิตามินและไฟเบอร์มันหายไปแล้วขนมอบกรอบจากข้าวไฟสีแดงเพราะว่าสารอาหารดีๆไม่มีเหลือแล้วแทบจะมีแต่น้ำตาลคืออาหารไฟสีแดงมันอร่อยก็จริงแต่เราต้องแลกกับสารอาหารดีๆที่ดีต่อสุขภาพประเด็นคือถ้าเราอยากมีชีวิตที่ยืนยาวเราต้องเน้นอาหารจากพืชที่ไม่ได้ผ่านการแปรรูปคุณรู้ไหมว่าโรคที่คนเสียชีวิตมากที่สุดในโลกนี้คืออะไรโรคหลอดเลือดหัวใจส่วนมากมันเกิดมาจากไขมันที่สะสมอยู่ในผนังของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดหัวใจแคบลงเพราะฉะนั้น
หัวใจจะไม่สามารถกระจายออกซิเจนและสารอาหารให้ร่างกายได้ดีสรุปอันนี้คือผลเลือดจากที่โรงพยาบาลก่อนและหลังเลิกกินเนื้อสัตว์เป็น30 วันแต่ต้องรู้ก่อนว่าโทบี้ไม่ได้ดูดบุหรี่อยู่แล้วไม่ได้กินเหล้าไม่ค่อยกินอาหารขยะแล้วออกกำลังกายประมาณ4 ครั้งต่ออาทิตย์ในเรื่องของสุขภาพหัวใจเราต้องดูที่ triglyceride เป็นระดับไขมันที่อยู่ในเลือดตามปกติมันต้องอยู่ระหว่าง0แล้ว150ของโทบี้เปลี่ยนจาก43เป็น42ลดไปแค่ 2% เองแต่ค่าที่น่าสนใจมากที่สุดคือ LDL LDL เป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีตามปกติมันต้องอยู่ระหว่าง0แล้ว130เปลี่ยนจาก108เป็น84ลดไป 22% ค่านี้ดีขึ้นเยอะเลยมันเป็นเพราะว่าอาหารที่มาจากสัตว์มีคอเลสเตอรอลและไขมันที่ไม่ดีสูงทำร้ายสุขภาพหัวใจลองคิดดูผักผลไม้และธัญพืชมีคอเลสเตอรอลเท่ากับ0แล้วมีไขมันน้อยมากแล้วอันนี้โทบี้กินไปแค่30 วันเองถ้าเราไปกินไป60หรือ90 วันผลเลือดโทบี้จะยิ่งดีกว่านี้อีกไหมแล้วไงเนื้อสัตว์มีสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพเราเหมือนกันไม่ใช่หรอไก่มีโปรตีนปลามีโอเมก้า3เนื้อวัวมีธาตุเหล็กและวิตามิน B12 แล้วทำไมเราจะไม่กินเนื้อสัตว์อันนี้คือเหตุผลทำไมเราควรเน้นอาหารที่มาจากพืชอย่างเช่น 70% แล้วที่เหลือให้กินอาหารที่มาจากสัตว์อย่างเช่น 30% แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือเราควรเลี่ยงอาหารที่ผ่านการแปรรูปสูงทุกชนิดไม่ว่าจะมาจากพืชหรือจากสัตว์กินอาทิตย์ละครั้งไม่เป็นไรหรอกร่างกายเราทนได้แต่มีหนึ่งอย่างที่โดบี้มั่นใจมากคุณกินผักน้อยเกินไปประเด็นคือไม่ใช่ว่าเราต้องเลิกกินเนื้อสัตว์แต่เราต้องกินผักมากขึ้นข้อสุดท้ายคือเราต้องทำอาหารกินเองยังไงให้รับสารอาหารครบแล้วมีชีวิตที่ยืนยาวมี3 ขั้นตอนขั้นตอนแรกคือให้อ่านฉลากอาหารเพราะว่าถ้าเราไม่ได้อ่านฉลากอาหารเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เรากินไปมันดีต่อสุขภาพเราจริงหรือเปล่าหรือถ้าซื้ออาหารสดยิ่งดีส่วนมากมันไม่มีฉลากอาหารอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการแปรรูปขั้นตอนที่2ให้โหลดแอปติดตามแคลอรี่ส่วนโทบี้ใช้ MyFitnessPal ให้ติดตามระดับคาร์โบไฮเดรตไขมันดีโปรตีนไฟเบอร์โซเดียมแล้วน้ำตาลเราจะได้รู้ว่าเรากินสารอาหารครบไหมกินเกินไหมหรือกินน้อยไปไหมแล้วขั้นตอนที่3คือเริ่มทำอาหารกินอันนี้คือเมนู3 มื้อที่ทำง่ายที่มีความสมดุลแล้วที่ดีต่อสุขภาพชีวิตยืนยาวแน่นอนมื้อแรกเป็นอาหารเช้าเรียกว่า Big Boy Breakfast เหมาะสมมากกับใครๆที่เร่งกล้ามขั้นตอนแรกคือใส่ข้าวโอ๊ต50 กรัมในถ้วยต่อไปเติมนมถั่วเหลือง250 มิลลิลิตรแล้วอุ่นในไมโครเวฟใช้ไฟ800 วัตต์ประมาณ3 นาทีระหว่างการรอล้างแล้วหั่นผลไม้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างละ60 กรัมถ้าข้าวโอ๊ตนิ่มแล้วเพิ่มผงเมล็ดแฟลกและผงอบเชยอย่างละ1 ช้อนโต๊ะใส่ถั่วแดง100 กรัมคนทุกอย่างให้เข้ากัน
ต่อไปกล้วยสตรอเบอรี่บลูเบอรี่และแก้วมังกรแล้วจบด้วยการโรยเมล็ดฟักทอง40 กรัมอิ่มแน่นอนอันนี้พูดจริงๆนะโทบี้กินมื้อนี้ได้ทุกวันมื้อต่อไปเป็นอาหารกลางวันเรียกว่าบูดาโบมื้อนี้เหมาะสมมากกับใครๆที่ต้องกินผักมากขึ้นขั้นตอนแรกหั่นแอปเปิลเป็นชิ้นเล็กๆผสมกับน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเป็น200 องศาใส่ควินัว80 กรัมในถ้วยเติมน้ำเปล่าไป200 มิลลิลิตรแล้วหุงในไมโครเวฟ800 วัตต์ประมาณ10 นาทีระหว่างการรอล้างผักเคล80 กรัมแล้วผสมกับน้ำส้มสายชูแอปเปิลครึ่งช้อนโต๊ะต่อไปถั่วลูกไก่ผสมกับน้ำมันมะกอกยีราผงกระเทียมปาปริก้าขมิ้นคลุกให้เข้ากันแล้วพักไว้หลังจากนั้นเอาครีมงาขาวเรียกว่าตาฮินี่มาผสมกับน้ำมะนาวและน้ำเปล่าควินัวแอปเปิลผักเคลถั่วลูกไก่ราดครีมงาขาวโรยออริกาโนแล้วพร้อมกินข้าวคือโทบี้ทำมื้อนี้ไป30 ครั้งแล้วยังดูน่ากินทุกครั้งมื้อสุดท้ายเป็นอาหารเย็นเรียกว่า ready to go pasta pesto มื้อนี้ทำง่ายมากขั้นตอนแรกต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เส้นพาสต้า whole wheat 60 กรัมแล้วต้มประมาณ8 นาทีระหว่างการรอหั่นบรอกโคลี80 กรัมแล้วแครอท50 กรัมเป็นชิ้นๆแล้วใส่หม้อนึ่ง8 นาทีวิธีนี้เก็บสารอาหารมากที่สุดถ้าเส้นพาสต้าเสร็จแล้วเพิ่มถั่วเลนทิล100 กรัมเพิ่มถั่ววอลนัท40 กรัมเพิ่มซอสใบโหระพา60 กรัมเรียกว่าเพสโต้แล้วผสมทุกอย่างจัดใส่จานบรอกโคลีแครอทเส้นพาสต้าเพิ่มพริกไทยแล้วจบด้วยการโรยใบโหระพามื้อนี้ไม่ต้องกินก็ได้แค่มองก็รู้สึกเฮลตี้แล้วประเด็นคือรู้ว่าการคุมอาหารมันต้องมีวินัยรู้ว่าการทำอาหารกินเองมันใช้เวลาแต่อยากให้เรามองสุขภาพเหมือนเป็นการลงทุนกินอาหารขยะทุกวันแล้วตายเร็วแต่ใส่ใจสุขภาพวันนี้แล้วชีวิตเราจะยืนยาวโชคดี